สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะอยู่กับอุ๋ม66 Property นะคะวันนี้จะพามาชมบ้านสำหรับขายหลังหนึ่งนะคะเป็นบ้านอยู่ในโครงการนะคะ Land and House แม่โจ้นะคะบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านรีโนเวทใหม่นะคะเราจะไม่เรียกว่าบ้านมือสองเพราะว่าข้างในเนี่ยนะคะคือจะทำใหม่หมดเลยนะคะบิวขึ้นมาใหม่สร้างห้องน้ำใหม่ปูกระเบื้องใหม่ทุกอย่างของเดิมคือเราไม่ใช้เลยนะคะหลังคาเราก็มีการรีลูฟพ่นแล้วก็ทาสีใหม่ด้วยนะคะแล้วก็ระบบน้ำระบบไฟเนี่ยใหม่หมดเลยนะคะบ้านหลังนี้ราคาย่อมเยาวมากนะคะราคาขายเนี่ยเดี๋ยวขอไปบอกตอนท้ายแต่ว่าเราเข้าไปชมความสวยของบ้านกันก่อนดีกว่าค่ะตามอุ๋มมานะคะบ้านหลังนี้เนี่ยมันจะเป็นบ้านที่อยู่ในโครงการศรีวลีนะคะซึ่งเป็นบ้านหลังมุมค่ะนะคะอยู่ในโครงการที่มียามรักษาความปลอดภัย24ชั่วโมงนะคะเข้ามาแล้วก็ต้องแลกบัตรนะคะปุ๊บหลังนี้เป็นบ้านหัวมุมรั้วเนี่ยมีความโค้งนะคะทำให้แบบมันความรู้สึกฟีลลิ่งคือมันไม่แข็งมันทำให้การจัดสวนข้างในเนี่ยสวยงามแล้วมุมโค้งต่างๆเนี่ยนะคะแบบนี้คือมันดูดีมากเลยนะคะในความรู้สึกของอุ๋มเนี่ยมันจะดูดีกว่าบ้านที่แบบดูเป็นสี่เหลี่ยมสแควร์ซึ่งหลังนี้มันก็มีความยูนิคขึ้นมาตั้งแต่รั้วแล้วค่ะแล้วก็รั้วเนี่ยนะคะก็คือติดตั้งรั้วที่เป็นเหล็กใหม่นะคะสไตล์อังกฤษเลยแบบนี้เลยนะคะอันนี้คือรั้วที่ทำขึ้นมาใหม่ให้นะคะถนนหน้าบ้านค่ะเป็นถนนในโครงการที่มีความกว้างนะคะเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กกว้างถึง8 เมตรนะคะไม่รวมฟุตบาทตรงนี้ค่ะนะคะถนนขึ้นบ้านเนี่ยจะมีความสโลปนิดนึงประมาณ50 เซนนะคะแล้วก็เลขที่บ้านก่อนเลยสำหรับคนที่ชอบดูบ้านเลขที่นะคะบ้านเลขที่321/116นะคะผล14นะคะรวมเลขกันแล้วก็ตกอยู่ที่เลข5ค่ะนะคะบ้านหลังนี้มีกริ่งนะคะไว้ให้เรียกนะคะแล้วก็มีระบบรั้วนะคะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าค่ะมีรีโมทคอนโทรลให้นะคะตัวมอเตอร์ตรงนี้ค่ะนะคะประตูรั้วบ้านนะคะลายเดียวเป็นประตูเหล็กนะคะลายเดียวกันกับรั้วเลยค่ะนะคะถนนเข้ามาในโรงจอดรถเนี่ยจะเป็นกระเบื้องนะคะกระเบื้องปูพื้นนะคะความกว้างเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ5 เมตรนะคะในโรงจอดรถเนี่ยเราสามารถจอดรถได้ทั้งหมด3 คันนะคะก็จะเป็นรถไซส์ใหญ่ได้2 คันแล้วก็รถไซส์เล็กได้ตรงนั้นนะคะแต่ก็คือถนนหน้าบ้านเราเนี่ยกว้างมากแล้วด้านหน้าบ้านเราเนี่ยจะไม่มีบ้านใครนะคะก็จะมีศาลานั่งเล่นเฉยๆนะคะแล้วก็มีพื้นที่สีเขียวซึ่งเป็นต้นไม้ของโครงการนะคะเราก็จะไม่ต้องไปมองตรงข้ามบ้านคือที่เป็นแบบหน้าบ้านของคนอื่นนะคะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามนั้นเนี่ยเขาจะเป็นบึงค่ะแล้วก็ด้านนี้เป็นทิศใต้พอดีเลยนะคะแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นทิศตะวันออกนะคะก็ช่วงเช้าเราก็จะได้อากาศที่อบอุ่นนะคะแล้วช่วงนี้ใกล้เข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะเดือนพฤศจิกายนนะคะตอนนี้ก็คือแดดเนี่ยไม่แรงนะคะเป็นแดดที่อุ่นๆนะคะลมเนี่ยจะเข้ามาจากทางด้านทิศใต้ทำให้บ้านหลังนี้นะคะร่มรื่นน่าอยู่มากเลยค่ะสามารถที่จะเอาโต๊ะนะคะโต๊ะน้ำชามานั่งดื่มกาแฟจิบน้ำชาหรืออ่านหนังสือตรงนี้ในตอนเช้าได้นะคะตอนนี้เวลา 11 โมงเกือบจะครึ่งแล้วนะคะก็มุมตรงนี้เป็นมุมนั่งเล่นนะคะจัดเป็นสวนหินกรวดเล็กๆนะคะแล้วก็มีน้ำพุให้นะคะสามารถคอนโทรลเปิดปิดได้จากกล่องตรงนี้นะคะส่วนสนามหญ้าเนี่ยคือตอนนี้นะคะก็คือปูใหม่แล้วก็มีการช็อกนิดนึงเพราะว่าคนสวนเนี่ยเขาได้ตัดจนสั้นแต่ตอนนี้เราได้ลองบำรุงด้วยปุ๋ยก่อนนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ฟื้นเนี่ยเดี๋ยวทางเจ้าของบ้านหรือผู้ขายเนี่ยเขาจะเปลี่ยนหญ้าใหม่ให้หมดเลยนะคะตรงนี้เป็นต้นพุทธกุหลาบนะคะต้นใหญ่เลยนะคะหลังนี้นะคะเจ้าของบ้านเขาพิถีพิถันในการตกแต่งนะคะแล้วก็แบบคือแบบเขาลงทุนไม่ขี้เหนียวค่ะต้นไม้เนี่ยแต่ละต้นคือหลักหมื่นนะคะต้นนี้ก็คือเป็นต้นใหม่ที่ซื้อเข้ามาจัดสวนนะคะแล้วก็ต้นนี้เป็นต้นไทรนะคะที่มี2 สีค่ะทูโทนนะคะมีต้นไทรด่างนะคะสลับกับต้นไทรใบเขียวแบบนี้เลยนะคะซึ่งแบบต้นนี้มันมีความพิเศษตรงที่แบบว่ามันมี2 สีภายใน1 ต้นคือบ้านหลังเนี้ยเขาไม่ชอบอะไรธรรมดานะคะเจ้าของเขาเป็นคนที่มีความละเอียดซึ่งจะเท้าความไปถึงบ้านในอีพิโซดที่แล้วที่เราพาไปชมเป็นบ้านที่อยู่ใกล้ๆมอแม่โจ้นะคะที่ขายอยู่ 15.9 ล้าน
ซึ่งเราลงคลิปไปประมาณสักไม่เกิน2 เดือนนะคะบ้านหลังนั้นก็คือขายเรียบร้อยแล้วเพราะว่าในเรื่องของรายละเอียดดีเทลความสวยงามคือเจ้าของเขาใส่ใจรายละเอียดมากๆเลยค่ะนะคะบ้านหลังนี้นะคะตรงโรงจอดรถเนี่ยเขาได้เดินสายให้เป็นสำหรับติดตั้งนะคะหัวชาร์จรถไฟฟ้าไว้แล้วตรงนี้นะคะทำไว้รอแล้วค่ะนะคะแล้วก็รอบๆบ้านเนี่ยเขาจะปลูกต้นไทรไว้นะคะเป็นรั้วต้นไม้เพิ่มความเขียวบางบ้านเนี่ยซื้อแล้วก็ไม่สนใจรายละเอียดในเรื่องของการตกแต่งสวนหรือไฟอันนี้ค่ะแทบจะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะคะคือสามารถซื้อแล้วเข้าอยู่ได้เลยนะคะบ้านเนี่ยพร้อมมากๆเลยนะคะต้นไม้นะคะก็มีไฟสนามอะไรให้เรียบร้อยแล้วค่ะต้นไทรเนี่ยนะคะปลูกริมรั้วรอบบ้านเลยนะคะค่ะป่านซ้อนนาลายนะคะตรงนี้น่ารักแล้วก็มีดอกไม้นะคะตกแต่งให้มันเป็นสไตล์เขาเรียกว่า Modern Country Home นะคะเข้าไปในบ้านเนี่ยมันแบบฟีลยุโรปมากๆเลยค่ะจะรู้สึกว่าอยู่อังกฤษหรือว่าอยู่ที่ประเทศอเมริกาแบบบ้านแนว Country Home นะคะฟีลลิ่งของภายในบ้านเนี่ยคือแบบว่าโคซี่โฮมี่มากๆเลยนะคะทุกอย่างเนี่ยตั้งแต่พื้นนะคะจนถึงเพดานทำใหม่หมดเลยนะคะเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศนะคะเดี๋ยวจะเริ่มอธิบายรายละเอียดภายในบ้านเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นดีเทลนะคะความใส่ใจพิถีพิถันในการเลือกของตกแต่งของคนขายนะคะทางเข้าบ้านนะคะก็จะเป็นบานอลูมิเนียมนะคะเลือกสีเป็นบานอลูมิเนียม 3D นะคะแล้วก็เป็นสีแชมเปญนะคะจะเป็นสีเทาๆบนครีมนะคะก็เขาเรียกว่าสีแชมเปญค่ะนะคะแล้วก็สไตล์ของเขาก็คือเนี่ยค่ะแบ่งเป็นช่องๆนะคะให้มันดูแบบไม่ธรรมดามันต้องมีดีเทลค่ะนะคะเขาเป็นคนไม่ธรรมดาเขาเป็นคนมีความละเอียดแล้วก็รสนิยมดีค่ะนะคะแรงบันดาลใจของการตกแต่งบ้านของเขาก็คือเขาชอบไปดูร้านที่ขายของตกแต่งบ้านนะคะที่กรุงเทพก็จะเป็นร้านแบบแนวไฮเอ็นด์แล้วก็มีความชอบส่วนตัวนะคะเช่นแบบ H&M Home นะคะก็ไปดูที่สยาม Discovery พารากอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็จะแบบเอาดีเทลตรงนั้นเนี่ยค่ะมาตกแต่งบ้านนะคะที่นี่นะคะทุกอย่างคือใหม่หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านนะคะการตกแต่งระบบน้ำระบบไฟเดินใหม่หมดเลยนะคะบ้านหลังนี้เนี่ยเขาใช้น้ำเป็นระบบหม้อต้มนะคะเดี๋ยวเรามาพูดถึงห้องรับแขกกันก่อนนะคะพอเราเข้ามาปุ๊บขวามือเราจะเจอห้องรับแขกนะคะซึ่งห้องรับแขกเนี่ยมีขนาดประมาณ 3.5 คูณ 4 เมตรค่ะนะคะชุดโซฟาอะไรทุกอย่างใหม่หมดคือเลยไม่อยากเรียกว่าเป็นบ้านมือสองนะคะเขาเรียกว่าบ้านรีโนเวทใหม่นะคะข้างในคือฟีลลิ่งของใหม่หมดเลยเพียงแต่ว่าเราเลือกของตกแต่งให้มันมีสไตล์แบบความวินเทจคือมันเป็นแค่แนววินเทจแต่ไม่ใช่ของเก่าค่ะนะคะก็ตรงนี้นะคะเป็นโทนสีเทาๆอบอุ่นค่ะนะคะผ้าม่านก็เป็นสีเทานะคะมีความหนาพอสมควรเลยคือถ้าเราปิดเนี่ยเราก็จะพรางแสงได้ประมาณนี้นะคะมีบ้าน2 ชั้นคือมีม่านโปร่งแล้วก็ม่านทึบค่ะราวนะคะเป็นทองเหลืองนะคะเป็นสีบรอนซ์ค่ะเครื่องปรับอากาศทั้งหมดมี5 ตัวนะคะเป็นของไดกินทั้งหมดอินเวอร์เตอร์นะคะตรงนี้จะเป็นวิวของสวนนะคะค่ะเปิดออกไปก็จะเป็นนะคะเป็นรั้วด้านข้างนะคะซึ่งเป็นซอยเข้ามาเราจะเห็นว่าบ้านในโครงการนี้ส่วนใหญ่ก็คืออายุเขาก็จะแบบ10 กว่าปีขึ้นไปแล้วก็จะเห็นสไตล์ของเดิมก็คือสไตล์โน้นนะคะแล้วก็สีสันมันก็แตกต่างกันไปค่ะแต่บ้านหลังนี้ค่ะจะโดดเด่นต่างกับบ้านหลังอื่นที่ว่ามีความลุคมันเปลี่ยน completely change เลยนะคะลุคมันเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะนะคะโซฟาเป็นผ้านะคะแล้วก็ของตกแต่งบ้านที่เห็นทั้งหมดเนี่ยนะคะก็คือซื้อที่กรุงเทพทั้งหมดแล้วก็แบบราคาแพงนะคะอันนี้เราไม่อยากพูดถึงเรื่องราคาเลยกับราคาขาย7.9 ล้านบาทคือแบบ
ให้หมดนี่เลยนะคะรวมของตกแต่งไม่เอาออกสักชิ้นเลยนะคะทีวีก็เป็นทีวี55 นิ้วของ Panasonic นะคะเป็น Smart TV ใหม่หมดตู้เนี่ยสั่งบิวทำใหม่หมดเลยนะคะแม้กระทั่งพร็อพของโชว์ในบ้านนะคะทุกชิ้นที่เราเห็นนะคะจะแถมให้หมดเลยนะคะแก้วกาแฟ4 ใบอันเนี้ยก็เป็นของแบรนด์นะคะค่ะคือแทบไม่ต้องเอาอะไรมาเลยนะคะซื้อบ้านหลังนี้ได้ครบแล้วก็จบทุกอย่างนะคะดอกไม้วันนี้พิธีพิถันนะคะในการจัดเพื่อการถ่ายทำวิดีโอในวันนี้เลยนะคะแล้วต้องถ่ายวันนี้ด้วยนะคะถ้าไปถ่ายวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ดอกเขียวหมดนะคะไม่ได้เลยนะคะบ้านหลังนี้นี่เน้นรายละเอียดเน้นความสวยงามนะคะ feeling และความรู้สึกพื้นกระเบื้องเนี่ยมันเป็นกระเบื้องโมเสกนะคะตารางเมตรละ1,000 กว่าบาทนะคะคือจะต้องปูทีละชิ้นแล้วค่าแรงในการปูเนี่ยก็แพงมากๆด้วยนะคะค่ะแล้วก็เพดานเนี่ยเราก็ทำขึ้นมาใหม่ความสูงของเพดานเนี่ยก็เกือบจะ3 เมตรแล้วนะคะโต๊ะกินข้าวเนี่ยก็จะเป็นโต๊ะวินเทจซึ่งนำมาขัดสีใหม่นะคะเพื่อให้มันเข้ากับบรรยากาศในบ้านนะคะไฟในบ้านนะคะแชนเดอเลียก็คือหลักหลายหมื่น3-4 หมื่น5 หมื่นนะคะอยู่ตรงบันไดนะคะแล้วก็ไฟดาวไลท์ที่ฝ้าเพดานเนี่ยค่ะก็ทำไว้สวยงามนะคะคือดูแล้วอ่ะมันไม่ใช่ของทั่วๆไปนะคะเป็นการพิถีพิถันในการเลือกของที่จะเอามาตกแต่งนะคะไม่ให้คือเห็นบ้านราคาแบบนี้มาหลายหลังมากซึ่งคนที่เขาทำขายอ่ะเขาคิดแต่ว่าอะไรก็ได้ง่ายๆใช้ของทั่วๆไปไม่เน้นความสวยงามเน้นกำไรแต่หลังเนี่ยคือมาดูแล้วแบบมันคุ้มมากนะคะไปทำเองอ่ะแล้วถ้าเราไม่มีเขาเรียกว่ารสนิยมหรือเทสในการตกแต่งแล้วไม่สามารถที่จะไปเดินหาข้าวของต่างๆที่จะมาตกแต่งได้สวยขนาดนี้นะคะมันต้องใช้เวลาในการเลือกของตกแต่งมากกว่าเวลาที่ใช้ในการรีโนเวทบ้านซะอีกค่ะนะคะเข้ามาถัดจากห้องรับแขกค่ะจะเป็น powder room นะคะหรือว่าห้องน้ำสำหรับแขกนั่นเองค่ะเข้ามานะคะ powder room หลังเนี้ยไม่แคบเลยนะคะเข้ามาก็คือค่อนข้างที่จะกว้างนะคะประมาณ2 เมตรคูณ 2 เมตรค่ะนะคะทุกอย่างเนี่ยบิวขึ้นมาใหม่นะคะตู้เก็บของข้างล่างนะคะสุขภัณฑ์เป็นของคอตโต้นะคะเป็นสุขภัณฑ์ชิ้นเดียวนะคะระบบน้ำนะคะมีระบบกดประหยัดน้ำได้2 ระบบนะคะหนักแล้วก็เบานะคะผนังนะคะเป็นสีออกโทนเทาๆพื้นด้วยนะคะซึ่งเน้นเป็นโทนสีอบอุ่นนะคะสำหรับประตูเป็นประตูไม้สักจริงๆนะคะสูงประมาณ2 เมตรค่ะบ้านหลังนี้นะคะอยากจะให้ดูดีเทลเอาเก็บห้องนี้ให้หมดก่อนละกันตรงนี้เป็นที่นั่งเล่นนะคะมีลิ้นชักเก็บของจะเอาไว้นั่งใส่ถุงเท้าแล้วก็เตรียมออกไปได้ตรงนี้จะเป็นตู้เก็บพวกของใช้ต่างๆนะคะค่ะของตกแต่งเนี่ยให้หมดเลยนะคะสำหรับบันไดเป็นชิ้นเดียวที่เราเห็นว่าเป็นของดั้งเดิมของที่นี่ก็คือตัวบันไดนะคะซึ่งเราก็จะเก็บความออริจินัลไว้ก็เพียงเท่านี้นะคะสำหรับบ้านหลังนี้สำหรับตู้ตรงนี้นะคะเป็นตู้เก็บของนะคะจะเอาชั้นวางรองเท้ามาวางแล้วก็สามารถเก็บรองเท้าตรงนี้ได้นะคะเพราะว่าความลึกเนี่ยไม่ได้มากประมาณ30 เซนนะคะสามารถวางแร็คหรือว่าชั้นวางรองเท้าได้แล้วมีบานปิดนะคะเป็นบานไม้จริงนะคะสวยมากค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนชั้นล่างนะคะสำหรับบ้านที่ต้องการห้องนอนชั้นล่างเนี่ยห้องนี้ก็คือแบบว่าสวยมากนะคะตกแต่งสวยคือแบบลืมเลเยอร์ของบ้าน Land and House เดิมๆไปได้เลยนะคะเพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยคือเหลือไว้แต่โครงสร้างจริงๆนะคะพวกแบบเสาแล้วก็คานนอกนั้นนี้ทั้งผนังอะไรเนี่ยเราทำใหม่หมดเลยนะคะค่ะประตูไม้สักสวยไหมคะนะคะลูกบิดประตูนะคะของฮาฟาเล่นะคะสวยเป็นแนวแบบวินเทจคลาสสิกนะคะ
อันนี้เราใช้สีไม้จริงๆนะคะโดยที่เราไม่ย้อมสีนะคะก็จะมีสีได้โชว์ลายไม้ด้วยนะคะเก้าอี้จากปุณถาวรเป็นเก้าอี้นะคะอาร์มแชร์สวยๆสีแบบ natural cotton เลยนะคะแล้วก็โทนสีของห้องนี้จะเน้นไปทางโทนสี blue นะคะสวยไหมคะดอกไม้ก็เป็นดอกไม้จริงนะคะสวยมากเลยนะคะมีโต๊ะแต่งตัวมีลิ้นชักให้2ลิ้นชักนะคะแล้วก็เตียงนะคะเป็นเตียงสีขาวสไตล์คันทรีนะคะอันนี้จะเป็น Queen Size คือ5 ฟุตนะคะตกแต่งละเอียดอ่อนมีความแบบละมุนมากๆเลยค่ะนะคะโคมไฟข้างๆนะคะเป็นของที่ซื้อมาจากที่กทมนะคะเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์นะคะแล้วก็เขาบอกว่ายากมากนะที่จะจัดทุกอย่างเลือกซื้อของทุกอย่างให้มันแมทชิ่งลงตัวกันในทางการเลือกสีผ้าม่านนะคะผ้าม่านที่เป็นลายกุหลาบนะคะเป็นลายผ้าดิบแล้วก็มีพริ้นท์กุหลาบแบบเนี้ยโอ้โหแบบคือเหมือนกับแบบมันคอสตอมบิลมากๆเลยนะคะที่นี่คัสตอมดีไซน์นะคะหมอนตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้นั่งอ่านหนังสือได้แล้วตรงนี้จะเป็นวิวลงรถค่ะเห็นไหมคะค่ะเราสามารถนั่งพักผ่อนนั่งอ่านหนังสือได้นะคะก่อนเราจะเข้านอนผ้าปูที่นอนที่เราเห็นเนี่ยเหมือนกับมาจากเขาเรียกว่าแบบซื้อแบบดูแล้วแพงมากนี่คือแอบถามรายละเอียดเขานะคะว่าไปซื้อจากไหนมานี่เขาสั่งตัดนะคะใช้แต่มันดูแบบแพงมากๆเลยแล้วก็คือจะมีแค่1ชิ้นนะคะชิ้นเดียวเพราะเราไม่ได้ไปซื้อจากร้านที่ไหนมานะคะมันต้องใช้แบบรสนิยมในการเลือกของนะคะที่วางหนังสือนะคะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็มีช่องหน้าต่างนะคะเพื่อให้มีแสงเข้าห้องนี้ก็คือแสงสว่างดีมากนะคะเครื่องปรับอากาศไดคินตู้เสื้อผ้าเยอะมากอันนี้คือบิวขึ้นมาใหม่นะคะแบบคุ้มมากรู้สึกแบบราคาก็ดีงามมากๆเลยนะคะทำเองหรือไปซื้อหลังอื่นเนี่ยไม่ได้แน่นอนเลยถ้าเกิดไม่ซื้อบ้านกับพี่ออสนี่คือบ้านที่พี่ออสสร้างนะคะคุณออสอะค่ะจะไม่ได้ความสวยงามแล้วก็รายละเอียดขนาดนี้นะคะอันนี้แบบชื่นชมผลงานของเขามากเลยนะคะนี่ค่ะคือทุกอย่างคิดไว้หมดแล้วสร้างบ้านด้วยความรักความชอบนะคะมีแพชชั่นในการสร้างนะคะการตกแต่งค่ะไม่ได้แบบว่าเป็นเน้นแบบนายทุนฉันจะสร้างบ้านรีโนเวทขายปีหนึ่งฉันจะต้องได้ทำได้กี่หลังแล้วก็เน้นแต่กำไรนะคะอันนี้เขาทำเป็น passion เลยนะคะออกมาจากใจคือรู้สึกได้เลยเพราะว่าจากการที่เราได้ดูรายละเอียดดีเทลของงานเนี่ยคือรู้เลยว่าเขามี passion ในการทำบ้านขายนะคะอ่างล้างหน้าเป็นอ่างเซรามิกนะคะเปล่งประชาสวยมากนะคะมีลายมีดีเทลไม่ได้แบบว่าฉันไปซื้อโฮมโปรก็ได้ร้านก่อสร้างก็ได้แล้วมาใช้นะไม่ใช่ค่ะนะคะแล้วก็เลือกสีกระเบื้องนะคะให้มันเข้ากันเพราะห้องนี้มันเป็นทีมสีบลูนะคะเป็นบลูอ่อนๆนะคะผนังกระเบื้องนะคะตัดกับพื้นสีออกขาวนะคะกระเบื้องสุขภัณฑ์คอตโต้ค่ะตรงนี้เนี่ยจะมีการซ่อนนะคะการบิวอินที่ซ่อนที่วางกระดาษทิชชู่นะคะน่ารักมากเลยนะคะตรงนี้โดยที่ไม่เกะกะด้วยนะคะทำเป็นหลุมเข้าไปเนี่ยเก๋ไหมเนาะเก๋มากนะคะแล้วก็มีห้องชาวเวอร์ตรงนี้เป็นเลนชาวเวอร์นะคะเป็นระบบน้ำร้อนน้ำเย็นที่ใช้ระบบหม้อต้มนะคะแล้วก็มีโซนแห้งโซนเปียกนะคะแล้วก็มีกระจกกั้นเป็นกระจกเทมเพอร์นะคะมีช่องระบายอากาศด้วยค่ะนะคะตรงนี้นะคะมีที่วางของเก๋ๆค่ะแล้วก็มีแปรงขัดหลังนะคะน่ารักไหมคะอันนี้คือไม่เอาออกนะคะให้หมดเลยนะคะผ้าเช็ดตัวค่ะประตูเป็นไม้สักนะคะเน้นใช้ของ High Quality นะคะเราไม่ใช้ของถูกเขาไม่ชอบใช้ของถูกเดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันค่ะโหแบบชอบมากสีผู้ดีนะคะตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนห้องครัวซึ่งในห้องครัวเนี่ยเขาก็จะมีบานประตูนะคะเป็นบานสไลด์นะคะ3 ตอนเพราะว่าเวลาเราทำอาหารเราก็ไม่อยากให้กลิ่นอาหารเข้าบ้านใช่ไหมคะ
แต่ว่าอันเนี้ยห้องครัวจะเป็นแนวยาวนะคะอันนี้จะถือว่าเป็นครัวฝรั่งแล้วกันค่ะเพราะว่าที่นี่มี2ครัวนะคะตรงนี้ก็จะมีอ่างล้างจาน2หลุมนะคะระบบน้ำเนี่ยเขาจะเป็นระบบน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะใช้ระบบหม้อต้มนะคะอันนี้คือแบบโอ้โหไปซื้อบ้านที่ไหนก็ไม่ได้ขนาดนี้แน่นอนเขาจะใช้แต่ของเบสิกแล้วก็ธรรมดามากและถ้าคุณอยากเปลี่ยนคุณก็ต้องไปเปลี่ยนเองนะคะ Land and House ซิรินเล็กเนี่ยยังไม่ได้ขนาดนี้เลยนะคะแล้วราคานี่คือ14-15 ล้านอัพนะคะหมู่บ้านศิวลีที่แถวๆแม่เหี่ยสิรินเล็กไม่ได้คุณภาพนี้แน่นอนนะคะเคาน์เตอร์นะคะเป็นหินแกรนิตกลิตเตอร์นะคะสวยงามวิงวับนะคะดูแลลักชัวรี่นะคะบานประตูนะคะเป็นไม้จริงไม้สักขัดแบบสีนะคะทำให้มันดูดีสวยนะคะอันนี้คือแบบว่ามันเป็นเทรนด์ด้วยแล้วก็มันดูผู้ดีนะคะเป็นช่องข้างในพื้นเนี่ยก็เป็นไม้หมดเลยนะคะเป็นไม้สักนะคะแล้วก็ที่พื้นเป็นกระเบื้องโทนสีเทานะคะเป็นกระเบื้องแบบค่ะแล้วก็แคบิเนตหรือว่าตู้เก็บของข้างบนนะคะก็แมทชิ่งกันนะคะแล้วตู้ล่างข้างบนมี3ชั้นนะคะของใช้ที่เราวางไว้ในตู้เนี่ยทั้งหมดคือให้นะคะไม่ได้วางเป็นพร็อพเฉยๆค่ะนะคะสีของกระเบื้องที่ปูผนังเนี่ยนะคะออกเป็นสีแบบว่าโทนสีแชมเปญนะคะเป็นสีครีมอ่อนๆแล้วก็ไล่สีกันนะคะอันนี้คือการปูเนี่ยก็ต้องไล่สีที่มันคละกันให้ดีๆนะคะให้มีความสวยงามอันนี้เนี่ยถ้าไม่มาดูมันเฝ้าช่างนะคะไม่ได้สวยขนาดนี้นะคะค่ะแล้วก็นะคะก็จะมีอุปกรณ์ให้ตอนนี้นะคะก็คือไม่ต้องซื้ออะไรเข้านะคะมีให้หมดนะคะอาจจะเพิ่มไวน์กลาสนะตอนนี้เรามีเรดไวน์แล้วก็แชมเปญให้เรียบร้อยนะคะแก้วน้ำแล้วก็มีคอฟฟี่คัพเราก็มีให้เรียบร้อยนะคะโหลอะไรเนี่ยให้หมดเลยค่ะนะคะอันนี้นะคะตู้ชั้นล่างก็จะมีนะคะชั้นวางจานชามนะคะถ้วยนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะคะเนี่ยเป็นของแบรนด์นะคะมันจะเป็นของแบรนด์ H&M Home นะคะดูได้เลยนะคะตรงนี้คือค่ะธรรมดาไม่ทำค่ะนะคะเราชอบความเลิศนะคะมี energy ของความเลิศความประณีตนะคะค่ะอันนี้ก็จะมีโหลอะไรเนี่ยไว้ให้นะคะโหลคุกกี้นะทุกอย่างคือแบบเป็นชั้นปิ่นโตนะคะโหลเก็บของขนมนะคะโหลเก็บสปาเกตตี้พาสต้านะคะอันนี้ก็มีนะคะกล่องใส่ชานะคะเป็นกล่องสแตนเลสนะคะค่ะเป็นชั้นวางของนะคะนี่เลยนะคะบ้านเป็นไม้สักจริงนะคะมือจับก็เข้ากันกับปุ่มมือจับข้างบนนะคะค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นแก๊สสโตฟนะคะของยี่ห้อแฟรงเก้จากสวิตเซอร์แลนด์นะคะฮูดดูดควันนะคะของแบรนด์เดียวกันนะคะแบบนี้โมเดิร์นมากเลยนะคะแล้วก็เป็นระบบปุ่มสัมผัสนะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่แบบเก็บน้ำมันที่มันหยดมาแล้วก็เดี๋ยวเอาไปล้างทำความสะอาดได้นะคะตรงนี้เราก็จะปรับให้มันมีความเด่นขึ้นมานิดนึงก็คือใช้กระเบื้องที่มีลวดลายนะคะตรงนี้ก็มีความสวยงามแต่ถ้าถามนะก็คือแบบนี้จะทำความสะอาดง่ายกว่าแต่ไม่เป็นไรค่ะบางทีคนเราก็ต้องบาลานซ์ระหว่างการใช้งานกับความสวยงามด้วยนะคะมุมนี้นะคะดูสวยนะคะดูแบบเป็นสไตล์คันที่โฮมนะคะเป็นไม้สักเป็นแผ่นๆนี่แหละ3 นิ้วแต่ว่ามีการเซาะร่องให้มันมีดีเทลนะคะเขาแบบละเอียดจนไปถึงการเลือกรูปแล้วก็กรอบรูปนะคะดีเทลตรงนี้นะคะอันนี้นะคะขวดพริกไทยเกลือแล้วก็ที่ใส่ไม้จิ้มฟันนี่ก็สวยงามมากนะคะดอกไม้ทุกอันนะคะตอนนี้เราจะมีร้านขายดอกไม้ที่เป็นดอกไม้นำเข้านะคะอยู่ที่กาดหลวงคือพี่เขาก็แบบว่ารู้ว่าเราจะมาถ่ายวิดีโอวันนี้นะคะเขาก็แบบไปจัดหาซื้อดอกไม้สวยๆแพงๆนะคะหมดหลายพันเลยค่ะเพื่อมาตกแต่งบ้านให้มันสวยงามนะคะอันนี้ตะกร้าใส่ของค่ะนะคะอันนี้ยังไม่ได้เปิดแต่ก็เป็นช่องวางของนะคะตรงนี้เนี่ยจะเน้นว่าเอาไว้ใส่ถังแก๊สนะคะตรงนี้ช่องคือสามารถที่จะสไลด์ถังแก๊สเข้าไปได้เลยค่ะนะคะสำหรับตู้เย็นนะคะก็จะเป็นตู้เย็นนะคะไซส์บายไซส์2 ประตูยี่ห้อฮิตาชินะคะเป็นของใหม่เลยค่ะนี่นะคะ
เปิดเข้ามานะคะก็จะเป็นช่องวางของตามนี้เลยเชิญค่ะนะคะก็มีลิ้นชักต่างๆนะคะฟังก์ชันการใช้งานดีมากนะคะข้างบนเป็นตัวแช่เย็นนะคะสำหรับฟรีเซอร์จะอยู่ห้องข้างล่างค่ะก็จะมี2ฝั่งเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นผักเนื้อสัตว์หรือว่าน้ำแข็งนะคะสามารถแช่ตรงนี้ได้นะคะแล้วก็มีตู้เก็บของทั้งข้างบนข้างล่างนะคะแบบนี้แล้วข้างในเนี่ยจะมีในตัวของกล่องไฟหรือฟิวส์บ็อกอยู่ข้างในนะคะซ่อนอยู่ข้างในหลังนู้นเลยแต่เรายังสามารถเก็บของอะไรตรงนี้ได้อยู่นะคะแล้วก็มีนะคะไมโครเวฟนะคะระบบ2ระบบคือเป็นทั้งกริลทั้งไมโครเวฟได้นะคะแบบบิวต์อินของ Franke เช่นกันนะคะจากสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เตาอบไมโครเวฟแล้วก็โอเว่นนะคะแบบบิวต์อินนะคะแล้วก็มีลิ้นชักใส่ของตรงนี้ค่ะถัดมานะคะข้างนอกเนี่ยนะคะจะมีประตูกั้นอันนี้จะเป็นโซนภายนอกละนะคะประตูเป็นเฟรมไม้สักมีกระจกนะคะดูแล้วก็ไม่ทึบจนเกินไปจะเป็นครัวไทยค่ะผมบอกแล้วว่าพี่เขาเป็นคนที่แบบละเอียดประณีตคิดอะไรเนี่ยตอดฟูมากๆคือเขานึกถึงฟังก์ชันการใช้งานและความสวยงามแล้วแบบทำให้มันลงตัวคุณแทบจะไม่ต้องมาต่อเติมอะไรเพิ่มเลยนะคะบางบ้านบางหลังเนี่ยเราซื้อมาเราต้องมาต่อหลังคาออกไปเองแล้วต้องมาเพิ่มตรงนั้นตรงนี้เองคือหลังเนี่ยคือจบนะคะอันนี้ก็จะเป็นนะคะไม้จริงไม้ใหม่ๆนี่เลยค่ะจะทำสีให้มันดูเป็นแบบนี้นะคะแล้วซึ่งมันแบบว่าชอบในความแบบมีรสนิยมการตกแต่งแบบนี้นะคะการเลือกใช้สีโทนแบบนี้อุปกรณ์แบบนี้คือสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศมาก่อนหรืออยู่ยุโรปหรืออเมริกามาก่อนเท่านั้นที่จะเข้าใจว่าทำไมถึงตกแต่งสไตล์นี้นะคะแล้วมันก็เป็นความชอบส่วนตัวนะคะสำหรับแม่บ้านนะคะต่างชาติเนี่ยหรือคนที่เคยไปเรียนหนังสือเมืองนอกน่าจะชอบนะคะน่าจะถูกใจสำหรับหลังนี้นะคะมือจับก็จะเป็นแบบแนววินเทจนะคะข้างล่างก็มีช่องเก็บของแล้วก็เป็นช่องเซอร์วิสนะคะของท่อกระเบื้องยังเลือกเข้ากันกับประตูเลยนะคะบานประตูเห็นไหมคะแล้วก็มีลิ้นชักนะคะใส่ของมีช่องวางช้อนนะคะแบบนี้เลยทำมาก็ฟิตเปี้ยเลยนะคะแบบบางคนเนี่ยถ้าทำแบบช่องแล้วก็ไอเนี้ยมันก็วางได้พอดีแต่พี่นี่เขาละเอียดมากพี่เขาละเอียดมากคือเขาจะต้องให้มันวางช่องพอดีแล้วไม่ต้องมีร่องข้างๆอ่ะคือแบบยอมใจนะคะแล้วมันแบบดีมากเลยแบบสงสัยว่าเราถ้าผมอยากจะทำบ้านในอนาคตจะต้องแบบเรียนเชิญพี่เขามาช่วยงานละนะคะตรงนี้ก็จะมีเตาแก๊สนะคะเป็นของ Franke เช่นกัน2หัวนะคะแล้วก็นะคะก็จะมีช่องเก็บของตรงนี้นะคะกระเบื้องที่เลือกมาปูเนี่ยก็ให้มีสีเข้ากันนะคะอันนี้ค่ะมีความสเปเชียลอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นตู้เก็บของ DIY ยังไงนั้นบานที่เห็นเนี่ยค่ะมันคือกล่องไวน์ที่ไม่ได้ใช้แล้วเป็นเคสไวน์ที่ไม่ได้ใช้แล้วเอามา DIY ทำเป็นตู้คุณผู้ชมคะคือแบบทึ่งในความไอเดียของเขาความคิดสร้างสรรค์ของเขานะคะทึ่งมากแล้วแบบโอ้โหพี่คือมันเจ๋งมากแล้วอุ่มเป็นคนชอบอะไรที่มันดูเป็นแบบคนที่เขามีคนชอบคนครีเอทีฟนะคะชอบงานศิลปะชอบงานตกแต่งคืออุ่มแบบคือมันเคมีมันเข้ากันกับเรามากเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะจะมีมุมนั่งเล่นนะคะคือตรงนี้จะบอกพิเศษอย่างหนึ่งว่ามันมีปลั๊กให้ตรงนี้ที่เห็นไม่ใช่ความปลั๊กธรรมดานะคะปลั๊กตรงนี้พี่เขาคิดว่าตั้งใจให้เป็นมุมหมูกระทะเหตุที่มีปลั๊กตรงนี้เพราะว่าเขาต้องเดินไฟเส้นใหญ่กว่าปกติเนื่องจากว่าการใช้หม้อซุกี้หม้อหมูกระทะเนี่ยมันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้ความร้อนสูงถ้าเราใช้ไฟเส้นธรรมดาเนี่ยมันก็จะตัดนะคะอันนี้เขาก็เลยแบบว่าตั้งใจทำตรงนี้ให้มันมีความพิเศษแล้วก็เน้นกับช่างว่าจะต้องทนกับการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ความร้อนสูงได้นะคะสำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องต้มน้ำนะคะสตีเบลนะคะ30 ลิตรทั้งหมดเราก็จะมี2เครื่องด้วยกันนะคะแล้วก็มีตู้เสียบปลั๊กตรงนี้นะคะแบบกันน้ำได้ด้วยค่ะ
ตรงนี้ก็มีก๊อกน้ำนะคะเตรียมไว้ให้เพื่อเอาไปใช้ซักล้างนะคะด้านหลังบ้านเนี่ยเรายังเดินได้รอบนะคะระยะห่างเนี่ยก็อันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องของปัญหาของเพื่อนบ้านนะคะเพราะว่า1มีการคุยกันมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะเราไม่ได้ปิดทึบให้มันมีอากาศลมเนี่ยมันก็ยังโฟลว์ได้เสร็จแล้วเขามีรางรินซึ่งน้ำมันก็ไม่กระเด็นไปบ้านเพื่อนบ้านแน่นอนนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือฝั่งนี้มันไม่มีบานเปิดคือตามกฎหมายแล้วถ้าคุณมีบานเปิดหรือหน้าต่างเปิดเนี่ยมันจะต้องแบบห่างมา1 เมตรใช่ไหมคะแต่ด้านหลังเนี่ยทึบเลยเราไม่มีช่องหน้าต่างหรือช่องประตูใดๆทั้งนั้นนะคะอันนี้ก็คือไม่ถือว่าผิดกฎหมายค่ะอันนี้นะคะลืมบอกว่าเป็นพรมนะคะที่ทำจากปอนะคะเป็นพรมที่ปูในครัวคิทเช่นรักเนี่ยคือเป็นของแบรนด์ด้วยเห็นแบบนี้ไม่ธรรมดานะคะไม่ได้แบบว่าไปซื้อมาจากกลุ่มงานฝีมือบ้านถวายอะไรหรือว่าชาวบ้านทั้งนั้นนะคะอันนี้คือพรม H&M นะคะโฮมนะคะสำหรับไว้ใช้ในครัวนะคะเท้าเราจะได้ไม่ยืนอยู่กับพื้นกระเบื้องแล้วก็เย็นเท้าเป็นตะคริวนะคะคนที่ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเท่านั้นนะคะจะเข้าใจค่ะถัดมานะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องซักผ้านะคะแล้วลานซักล้างสะอาดค่ะสวยงามนะคะเป็นไม่เคยมองข้ามจุดหรือมุมใดๆของบ้านเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะหันกลับมาหาเราหน่อยนะคะเราก็อยากจะพรีเซนต์นะคะในเรื่องของประตูห้องครัวค่ะแต่ก็ต้องมีบัวนะคะคือสวยคือบ้านเนี่ยบ้านเมืองไทยเราจะไม่ค่อยเห็นผู้รับเหมาก่อสร้างหรือว่าคนทำบ้านขายใดๆนะคะจะทำนู่นทำนี่ดีเทลอะไรเยอะแยะขนาดนี้คิดว่าถ้าใครดูวิดีโอบ้านหลังนี้แล้วไม่รีบซื้อนะคะไม่ทันนะคะบ้านของคุณออสเนี่ยไม่เคยอยู่นานเกิน 2-3 เดือนอะบอกเลยนะคะอันนี้ก็มีมุมแขวนดอกไม้นะคะต้นไม้นะคะสวยๆนะคะแล้วก็รั้วนะคะแล้วก็ปลูกต้นโมกไว้ต้นโมกนี่มันออกดอกแล้วมันมีกลิ่นหอมมากนะคะตรงนี้แบบดีนะคะปั๊มน้ำนะคะของ Mitsubishi ค่ะ250 วัตต์นะคะแท้งเก็บน้ำสำรองน้ำอันนี้คือ 2,000 ลิตรนะคะถัดมานะคะเป็นห้องซักผ้าห้องซักล้างค่ะนะคะขนาดห้องซักผ้านะคะยังดูดีดูผู้ดีขนาดนี้ค่ะผ้าม่านนะมี2ผู้ดีไปไหนเป็นอูยังคงคิดว่าตัวเองคงไม่ติดผ้าม่านไว้สำหรับห้องซักผ้าแต่เขาอะสามารถที่จะแบบทำให้มันดูเหมือนบ้านในแมกกาซีนนะมันไม่เหมือนเป็นบ้านแบบโซนยุโรปเลยนะคะมีการตกแต่งผนังด้วยกรอบรูปนะคะแบบนี้นะคะเครื่องซักผ้านะคะเป็นเครื่องของยี่ห้อบอสนะคะนี่9 กิโลนะคะเป็นของใหม่นะคะกระเบื้องเนี่ยปูเป็นกระเบื้องโทนสีเขียวดูสะอาดนะคะตู้เก็บของค่ะเราเอาไปใช้เก็บข้าวของนอกที่ใช้มีปลั๊กเสียบไฟก๊อกน้ำกระเบื้องห้องซักผ้านะคะต้องเป็นกระเบื้องเซรามิกต้องเป็นอ่างเซรามิกเท่านั้นเนื่องจากว่าเวลาต้องทนกับน้ำยานะคะแล้วก็สารฟอกขาวเช่นพวกไฮเตอร์อะไรเงี้ยมันก็จะไม่ทำให้ถ้าเกิดว่าเป็นพวกซิงค์สแตนเลสอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้แบบเป็นลายหรือว่าเสียอะไรอย่างเงี้ยนะกับพื้นผิวแต่เนี้ยเป็นอ่างเซรามิกค่ะนะคะท็อปเนี่ยจะเป็นหินอ่อนเทียมซึ่งนิดหนึ่งก็จะมีจุดอ่อนนะคะซึ่งแต่มันก็ดีกว่าหินอ่อนแท้เพราะหินอ่อนแท้เนี่ยเวลาโดนสารเคมีอะไรต่างๆมันก็จะเขาเรียกว่าเปลี่ยนสีอะไรได้ง่ายแต่ก็คือก็ถ้าคนใช้งานที่แบบเขาระมัดระวังเนี่ยเขาก็จะชนแล้วก็สวยนานนะคะขึ้นอยู่ที่การใช้งานด้วยค่ะอย่างเช่นตู้ข้างล่างนี้ก็เป็นตู้ที่เอาไว้เก็บของอุปกรณ์ทำความสะอาดพวกน้ำยาต่างๆนะคะมีที่แขวนผ้าเช็ดมือหรืออะไรได้หลายอย่างตรงนี้ค่ะนะคะขนาดห้องเก็บของยังใช้ของดีประตูก็ยังใช้เหมือนกันทั้งบ้านเลยค่ะแมทชิ่งไม่ขี้เหนียวเลยชอบในความที่นะคะกล้าใช้ของแพงของดีของมีคุณภาพนะคะอันเนี้ยเห็นไหมคะดีเทลอ่ะเขาก็ต้องมีทั้งคุณภาพแล้วก็ความสวยงามไปด้วยกันนะคะไม่เน้นแต่ว่า
เรื่องของอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะตรงนี้ก็มีก๊อกให้เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้นะคะเราก็จบที่ชั้นล่างแล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะไปชมชั้นบนกันค่ะเดี๋ยวนะคะเราจะไปชมชั้น2กันนะคะก็จะแวะชมตรงนี้นิดนึงนะคะก็จะเป็นมุมเล็กๆไว้ให้นั่งเล่นนะคะมันก็คือมุมที่ถ้าคนไม่คิดถึงเขาก็จะผ่านเลยไปมันก็จะเป็นแค่ผนังโล่งๆแต่เขานะคะพรสวรรค์จริงๆเลยนะคะคิดในการตกแต่งมุมนี้ให้มันมีความคิดเก๋มีดีเทลมีกิมมิคนะคะมันเหมือนมุมร้านกาแฟเลยเนาะซึ่งมันเป็นอยู่บ้านของเราเองอะฟีลลิ่งนั้นคือแบบมันคงหาไม่ได้จากบ้านทั่วไปถ้าคุณไม่ได้มีรสนิยมในการตกแต่งบ้านเองเนี่ยคือแบบอันนี้คือไม่ต้องคิดอะไรเลยค่ะเขาคิดมาให้คุณแล้วก็ทำให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะกลิ่นแบบว่าก้านยูคาลิปตัสหอมมากนะคะพวกแบบดีเทลในการเลือกนะคะกรอบรูปอะไรเงี้ยคืออันนี้คือศิลปินจากบ้านข้างวัดนะคะค่ะแล้วก็ตัวเนี้ยบันไดก็จะเป็นแบบเดิมๆนะคะผืนบันไดแผ่นเนี่ยจะเป็นไม้แดงซึ่งความแข็งแรงเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนะคะตรงนี้มันรับน้ำหนักได้จากตรงนี้ค่ะอาจจะแคบนิดนึงเพราะว่าอันเนี้ยเราก็ทำอะไรกับบ้านที่เป็นโครงเดิมไม่ได้มากในเรื่องของบันไดเพราะเราจะขยายก็ไม่ได้เพราะมันจะมีผนังอยู่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นโถงบันไดที่มีช่องหน้าต่างนะคะเราก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะแล้วก็ใช้ผ้าม่านนะคะแบบยาวสูงจากเพดานลงมาที่พื้นเลยค่ะแชนเดเลียนี่แหละค่ะนะคะแชนเดเลียเนี่ยแพงมากนะคะแพงคือแบบว่าหลายหมื่นค่ะนะคะก็กล้าใส่เนาะค่ะขึ้นมาก็เป็นเจอกระโถงบันไดแล้วก็จะแบบเป็นที่พักนิดๆเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็คือบ้านมันไม่ได้ไซส์ใหญ่มากมายพื้นที่ใช้สอยประมาณ175ตารางเมตรนะคะบนที่ดินอยู่ที่76ตารางวาเนี่ยนะคะเขาก็สามารถที่จะรังสรรค์นะคะความสวยงามได้ขนาดนี้นะคะอันนี้จะเป็นบานไม้สักจริงนะคะห้องนี้ยังไม่ใช่ห้องมาสเตอร์คือจะบอกเลยว่าข้างบนเนี่ยจะมีแค่2ห้องนอนเราจะนึกถึงเลเยอร์เดิมๆของ Land and House แล้วบ้านไซส์แค่นี้ก่อนที่จะขยายเนี่ยพื้นที่มันน่าจะมีอยู่ประมาณสัก130-140ตารางเมตรแต่พอเราขยายพื้นที่ตรงฝั่งนู้นออกไปนะคะทำให้บ้านเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มมากขึ้นนะคะตรงนี้ก็จะกลายเป็นห้องนอนที่เดิมมีเป็น2ห้องนอนแล้วแชร์ห้องน้ำเล็กๆตรงนี้นะคะแต่ตอนนี้มันคือแบบ before and after นี่คือเป็นห้องนอนที่แบบดูกว้างโคซี่มากนะคะอันนี้คือแบบว่าหัวนอนใช่หันหน้าไปทางหน้าบ้านนะคะเป็นทิศตะวันออกคือใต้มันเฉียงมานิดเดียวเองแต่ส่วนใหญ่อะคือทิศตะวันออกประมาณ 75% ใช่ไหมคะเราก็ยังได้ความอบอุ่นหรือว่าแดดจากทางทิศตะวันออกอยู่นะคะผ้าม่านอะใช้สีโคซี่มากเลยเนี่ยอบอุ่นนะคะใช้สีอ่อนๆนิวทรัลคือสีธรรมชาตินะคะสีเทากับสีครีมแบบนี้เลยนะคะคือนี่เราก็ถามพี่ไปซื้อผ้าปูอะไรจากไหนคือบางอันเขาก็ซื้อร้านแต่บางอันเขาก็ตัดเองตัวเนี้ยเป็นโคมไฟวินเทจแต่ไอตัวเนี้ยก็สั่ง H&M Home นะคะสั่งมาหมวกไฟเนี่ยแต่การนี้วินเทจแท้ๆเลยนะคะเตียงก็เช่นกันนะคะพิถีพิถันในการเลือกภาพตกแต่งศิลปินจากบ้านข้างวัดค่ะนะคะตู้เสื้อผ้านั้นก็บิวอินสีขาวสวยงามนะคะมือจับเข้ากันนะคะม่านก็เป็นม่านมูลี่แบบเป็นเปิดลายลงมานะคะสวยค่ะสวยชอบมากนะคะมีม่านโปร่งอันนี้จะเป็นวิวของข้างบ้านนะคะเพื่อนบ้านของเราเนี่ยค่ะไม่ต้องไปมองบ้านอื่นเลยค่ะบ้านเราเนี่ยอยู่ในบ้านสวยสุดละแล้วก็โต๊ะแต่งตัวนะคะก็จะมีปลั๊กสำหรับเสียบใดๆไม่ว่าจะเป็นที่ชาร์จนู่นนี่นั่นไดร์เป่าผมนะคะด้านข้างเตียงก็มีปลั๊กให้2จุดนะคะอันนี้คือดอกจริงนะคะไม่ใช่ดอกปลอมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้อุ๋มไม่มาถ่ายให้พี่ก็จะโกรธอุ๋มไปถึงชาติหน้าเลยนะคะอันนี้คือแบบว่าดอกไม้ฉันซื้อมาแพงมากเลยถ้าเธอไม่ถ่ายวันพรุ่งนี้คือเขาคงจะไม่คุยกับอุ๋มไปถึงชาติหน้าเลยค่ะดอกทิวลิปของจริงเลยนะคะ
แล้วก็มีลิ้นชักจะใส่ของอีก2อันนี้ไม่ใช่ห้องมาสเตอร์ด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมห้องมาสเตอร์อยู่ทางฝั่งนู้นนะคะนี่คือตู้เสื้อผ้าค่ะเห็นไหมคะสวยงามการแบ่งช่องอันนี้คือแบบว่าไม่ใช่แบบสั่งช่างมาทำแล้วก็ช่างก็ทำตามใจช่างพี่เขาเอาแบบจากแมกกาซีนไฮเอ็นด์เฟอร์นิเจอร์หรือว่านิตยสารการตกแต่งบ้านทางยุโรปมากางเลยค่ะให้ช่างดูเธอต้องทำแบบนี้นะค่ะนี่ค่ะมีลิ้นชักใส่ของนะคะทุกอย่างใช้งานได้ functionality นะคะดีงามนะคะมีนี่จะพับกางเกงอะไรเงี้ยไว้ข้างล่างเนี่ยหรือผ้าเช็ดตัวเนี่ยได้หมดมีช่องต่างๆนะคะแล้วก็มีช่องข้างบนด้วยนะคะอันนี้จากพื้นถึงเพดานก็อยู่ที่ประมาณราวๆ2 เมตร 60 เซนได้นะคะห้องชาวเวอร์ของห้องนี้นะคะว้าวสวยสีคือแบบโทนอบอุ่นนะคะกระเบื้องอะไรแบบนี้คือมันจะออกสีแบบครีมกะปินิดๆอ่อนๆนะคะเป็นน้ำตาลอ่อนๆนะคะแล้วก็เป็นเรนชาวเวอร์นะคะของ American Standard นะคะเป็นน้ำร้อนน้ำเย็นแล้วก็เป็นระบบหม้อต้มตรงนี้เขาก็เป็นบานเลื่อนระบายอากาศแล้วก็ติดตั้งมุงลวดไว้ให้แล้วนะคะกันแมลงเพราะว่าจุดนี้มันก็ต้องมีนะคะไม่ต้องมาใส่ทีหลังนะคะก็จะเป็นแบ่งโซนเปียกโซนแห้งซึ่งโซนเปียกกับโซนแห้งเนี่ยมันต่างระดับกันแค่ประมาณเซนนิดๆนะคะคือกระเบื้องมันมีความหนาประมาณ10 มิลแล้วก็แค่วางกระเบื้องแผ่นเนี้ยสูงกว่าแค่แบบน้อยมากก็คือประมาณ1 เซนนะคะไม่เกิน12 มิลค่ะแล้วก็สุขภัณฑ์นะคะเป็นของโตโต้นะคะแล้วก็ American Standard นะคะคือตัวนี้มันก็แบบเริ่มแบรนด์โตโต้นี่มันก็คือแบบน้องๆของอะไรอ่ะลืมอ่ะนะเมื่อกี้เขาไม่เป็นไรสกิปไปเลยแล้วเราจะต่อใหม่ไหมมันจะได้ตัดง่ายตรงปลายถ้ามันยาวมันจะนั่นค่ะโอเคค่ะซิงค์นะคะก็จะเป็นอ่างล้างหน้า1 อ่างนะคะของ American Standard นะคะแล้วก็สุขภัณฑ์ตรงนี้นะคะเป็นสุขภัณฑ์ชิ้นเดียวนะคะระบบประหยัดน้ำของโตโต้ค่ะนะคะมีกระจกให้นะก็มีเล่นโกนิดนึงนะคะกรอบสีทองเพื่อให้มีความหรูหรานะคะแล้วก็ประตูไม้เนี่ยสั่งทำนะคะเป็นไม้สักจริงและให้มันดูแบบออกแนว country อันนี้คือเป็นประตูสไตล์บาร์นเฮาส์นะคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ห้องมาสเตอร์ค่ะเดี๋ยวนะคะทะเลนชมบรรยากาศรอบๆห้องก่อนเลยนะคะมาสเตอร์เบดรูมนะคะพื้นที่ใช้สอยเนี่ยอยู่ที่ราวๆ60 ตารางเมตรเลยนะคะนี่ประตูโชว์ไม้สักจริงนะคะเข้ามาเนี่ยจุดแรกเลยนะคะฝั่งซ้ายมือของอุ๋มเป็นตู้เสื้อผ้าและบิวอินนะคะเป็นช่องเก็บของเก็บกระเป๋าเก็บอะไรก็ได้นะคะแล้วก็เป็นตู้เสื้อผ้านะคะห้องนี้ตู้เสื้อผ้าจะเป็นโทนสีเทานะคะใช้สีกลางๆค่ะไม่เน้นว่าจะต้องเป็นของผู้หญิงหรือว่าของผู้ชายเพราะว่าจริงๆแล้วเน้นไปที่แนวสีที่มันเป็นสีโคซี่แล้วก็อบอุ่นมากกว่าค่ะนี่เป็นช่องใส่กางเกงนะคะค่ะโต๊ะแต่งตัวค่ะนี่ค่ะก็มีที่ใส่ผ้านะคะช่องเก็บของอีกนะคะอันนี้เป็นก้านไม้ต้นไม้ของจริงเลยนะคะเนี่ยใส่น้ำไว้นะคะกระจกสีทองนะคะเครื่องปรับอากาศ Daikin Inverter นะคะดอกไม้สวยงามมากนะคะห้องนี้แบบสวยนะคะมีชุดรับแขกเก้าอี้อาร์มแชร์ของบุญถาวรนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าโซฟานะคะ Love Seat ที่เป็นดับเบิลซีท
ผ้าสีโทนเดียวกันนะคะแล้วก็มีตู้ทีวีบิวอินสีเทาเข้ากับตู้เสื้อผ้าเลยแล้วก็สมาร์ททีวีของ Panasonic 55 นิ้วให้นะคะด้านหน้าห้องเนี่ยเขามีระเบียงให้ด้วยนะคะค่ะโต๊ะข้างนอกเนี่ยนะคะเป็นกระเบื้องกันลื่นคือแบบว่าลายของกระเบื้องเนี่ยมันมีความนูนนะคะมันก็จะแบบว่าไม่ลื่นเวลาที่แบบฝนสาดมาเปียกนะคะตรงนี้จะมีรูที่เจาะไว้ให้ระบายน้ำข้างนอกเนี่ยค่ะน้ำมันสามารถที่จะลงไปข้างล่างแล้วก็ไหลลงที่สวนได้เลยตรงสนามหญ้านะคะแต่ตรงเนี้ยเราก็สามารถที่จะปลูกต้นไม้ได้อีกนะคะเพราะว่าเหมือนเป็นทำไว้ให้เป็นกระถางนะคะสามารถลงเป็นปลูกกุหลาบแบบอังกฤษหรือว่าดอกไม้ใดๆก็ตามนะคะให้มันมีความสวยงามตรงนี้ได้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นนะคะราวที่เป็นแมทชิ่งกับรั้วเลยนะคะสีดำค่ะผ้าม่านนะคะรายละเอียดของผ้าม่านเนี่ยสีอะค่ะโทนเดียวเป็นสีครีมนะคะแบบ texture สวยมากคือแบบผู้ดีมากนะคะแล้วก็พรมที่ให้เป็นพรมวินเทจพรมอัฟกันนะคะแล้วก็พื้นของห้องนี้ชั้น2จะเป็นกระเบื้องนะคะคอตโต้ลายไม้แต่ว่าออกสีแบบอ่อนมากก็คือเป็นสีเทาปนครีมอ่อนๆนะคะก็จะเห็นว่าบ้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นโทนสีโคซี่ไปหมดเลยแล้วผนังเดิมของบ้านเดิมเนี่ยมันก็จะเป็นแค่นี้นะคะแล้วก็เป็นโครงส่วนตรงนี้ทั้งหมดนะคะบิวเพิ่มมาตั้งแต่ห้องดูทีวีห้องรับแขกข้างล่างจนมาถึงห้องนอนตรงนี้นะคะซึ่งอันเนี้ยเป็นเซกชันใหม่นะคะตรงนี้ก็จะมีการเล่นระดับนิดนึงตรงนี้เป็นแบบโซนเตียงนอนนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องดูทีวีนะคะก็จะมีความต่างกันอยู่ที่ประมาณเกือบ30 เซนค่ะมีเครื่องปรับอากาศตรงนี้นะคะมี2ตัวทั้งหมดนะคะเพราะว่าตรงนี้เป็นโซนนอนเผื่อว่าแอร์ไม่ถึงเนาะแล้วก็สามารถที่จะเลือกเปิด1 หรือ 2 ตัวก็ได้นะคะเนี่ยค่ะก็ชอบนะคะที่แบบว่าเป็นห้องที่ดีไซน์ให้แบบมีความอบอุ่นคือตรงโซนห้องนอนเตียงนอนเนี่ยเขามีหน้าต่างออกมาเลยเปิดมาก็เจอความเขียวของต้นไม้ในสวนแล้วก็ได้ยินเสียงน้ำพุด้วยนะคะแล้วก็ฝั่งตรงนู้นก็เป็นพื้นที่สีเขียวไม่ใช่แบบเป็นบ้านคนอื่นที่ถ้าเป็นบ้านคนอื่นแล้วมันเก่าแล้วเขาไม่ดูแลเนี่ยมันมองไปมันไม่สบายตาแต่เนี่ยอย่างน้อยเราก็มองไปแล้วก็เจอต้นไม้นะคะก็ดูสบายตาดีค่ะเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ถามเขาว่าเห็นผ้าปูที่นอนนะคะเบดดิ้งเซตเนี่ยแต่ละห้องเนี่ยก็แอบถามเขาว่าเขาไปซื้อของตกแต่งบ้านที่ไหนเพราะผมก็เป็นคนชอบตกแต่งบ้านเหมือนกันเขาก็เลยบอกว่าเธอฉันไม่ไปซื้อร้านไหนฉันตัดเองจ้านะคะสวยมากนะคะเนี่ยเป็นผ้าแบบชิ้นเดียวแบบแทบจะไม่มีรอยต่อเลยนะคะเนี่ยสวยมากค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบดูเวทคัฟเวอร์ก็คือเป็นปลอกผ้านวมนะคะแล้วก็มีหมอนนะคะเตียงที่เข้ากันนะคะสวยมากเลยผมให้ดูนะคะเป็นโครงไม้จริงนะคะบุด้วยผ้าอันนี้นะหลายหมื่นมากเลยค่ะนะคะผ้าม่านให้มันดูแบบเป็นผ้าแจ็คกอตแล้วก็มี texture อยู่บนผ้านะคะเพื่อให้มันดูมีความหรูหรามากขึ้นอลังการมากขึ้นนะคะอันนี้แหละค่ะที่ว่าเป็นตัวขาของโคมไฟแบบวินเทจแต่ว่าเขาสั่งซื้อหมวกของโคมไฟเนี่ยจาก H&M Home นะคะค่ะแล้วก็โต๊ะข้างเตียงก็แมทชิ่งกับเตียงนะคะเป็นมี3 ลิ้นชักทั้ง2 ฝั่งค่ะแล้วก็ห้องน้ำค่ะเป็นประตูบันสัตนะคะที่บ้านหลังนี้ก็จะไม่มีอ่างอาบน้ำนะคะแต่ก็เข้ามาปุ๊บนะคะเป็นอ่างล้างหน้าขนาดใหญ่ของคอตโต้ค่ะมาดูนะคะใช้ของดีเลยอันนี้คือแบบจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ระบบน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะกระเบื้องสีเทานะคะแล้วก็มีพื้นที่วางของนะคะชั้นวางของแล้วก็ตู้เก็บของด้วยค่ะสุขภัณฑ์คอตโต้นะคะค่ะแล้วก็กระเบื้องข้างล่างเนี่ยเป็นกระเบื้อง
คือเราจะมีความรู้สึกเลยว่ามันไม่ใช่กระเบื้องที่ลื่นนะคะมันมีแค่ได้ยินเสียงก็รู้แล้วค่ะว่ามันแบบมันมีความสากนะคะนี่คือด้านหลังของประตูนะคะเป็นไม้ซิงค่ะเขาใช้แบบของแบบวิธีพิถันนะคะทุกอย่างคือเก็บรายละเอียดได้ดีมากนะคะอันนี้ก็จะเป็นกระเบื้องที่นะคะมีดีเทลแล้วก็สวยงามมากนะคะเป็นสีเทาเข้ากันนะคะที่ของแบ่งข้างหลังนะคะแล้วก็เรนชาวเวอร์ที่เป็นระบบน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะใช้น้ำร้อนจากหม้อต้มค่ะก็คือห้องนี้ก็กว้างพอสมควรคือแบบสบายๆเลยนะคะเพราะว่ามันการรีโนเวทบ้านมือสองเนี่ยมันมีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่และเลเยอร์เดิมอยู่แล้วแล้วเขาทำได้ออกมาในขนาดนี้ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะตรงนี้นะคะก็เป็นแบบช่องระบายอากาศนะคะเป็นบานกระทุ้งออกไปแล้วก็มีมุงลวดให้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นกระจกฝ้านะคะเพื่อให้มันรับแสงมันจะได้ไม่อับคือแสงเนี่ยมันสำคัญมากนะคะเพราะว่าแสงเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อโรคนะคะในหลักของฮวงจุ้ยก็ถือว่าถ้าห้องน้ำเนี่ยมันแบบมันอยู่ทิศตะวันตกนี่ถูกต้องเลยเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยทิศตะวันออกฝั่งเนี้ยห้องน้ำมันอยู่ทิศตะวันตกเวลาช่วงบ่ายเนี่ยความร้อนแล้วก็แสงเนี่ยมันช่วยฆ่าเชื้อโรคเพราะห้องนี้มันจะเป็นห้องที่มีความชื้นสูงใช่ไหมคะค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะอุ้มก็พรีเซนต์บ้านหลังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะบ้านหลังนี้นะคะราคาตั้งขายอยู่ที่ 7.9 ล้านบาทนะคะค่าโอนก็โอนกันคนละครึ่งนะคะที่ดินนะคะ76ตารางวานะคะพื้นที่ใช้สอย175ตารางเมตรมี3ห้องนอนนะคะแล้วก็ทั้งหมด3.5 ห้องน้ำก็คือจะมีห้องน้ำในห้องนอนทุกห้องเลยแล้วก็มีห้องน้ำสำหรับแขก1ห้องนะคะแล้วก็บ้านหลังนี้เนี่ยมีห้องนอนอยู่ชั้นล่างด้วยค่ะแล้วก็ข้างบนนะคะเป็นห้องนอนกว้างๆนะคะ2 ห้องนอนด้วยกันนะคะตกแต่งอย่างสวยงามเลยนะคะอยู่ในโครงการนะคะ Land and House แม่โจ้นะคะอยู่ในโครงการย่อยชื่อว่าศิวลีนะคะเป็นบ้านหลังมุมนะคะตรงนี้เนี่ยก็คือห่างจากตลาดรวมโชคนะคะใช้เวลาเดินทางเพียงแค่10นาทีนะคะไปโรงเรียนต้นกล้านะคะใช้เวลาเดินทางอยู่ที่ประมาณ5นาทีนะคะ NIS ประมาณ10นาทีก็คือนครพายัพ International School นะคะมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะก็ประมาณ5นาทีค่ะไปเซ็นทรัลเฟสติวัลใช้เวลาเดินทาง15นาทีเข้าเมือง20นาทีนะคะนิมมานก็ไม่เกิน20นาทีไปสนามบินนะคะใช้เวลาเดินทางประมาณ20 ถึง 25นาทีนะคะอยู่ใกล้โรงพยาบาลกรุงเทพใกล้โรงพยาบาลเทพปัญญานะคะตรงนี้เนี่ยเดินทางสะดวกมากเพราะว่าอยู่ใกล้ทั้งเส้นวงแหวนรอบที่3แล้วก็ไปวงแหวนรอบที่2ก็สะดวกนะคะข้อดีของบ้านหลังนี้ก็คือนะคะมันเป็นโครงการที่เงียบสงบนะคะตอนที่เรามาถ่ายเนี่ยเราไม่ค่อยได้ยินเสียงพลุกพล่านเลยถนนกว้างนะคะแล้วก็ค่าส่วนกลางนะคะตารางวาละประมาณ10 บาทแล้วก็ทั้งปีเดียจ่ายอยู่ที่ 9,120 บาทเท่านั้นเองนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube Channel ของเรานะคะและลูกค้าถ้าเกิดว่าสนใจต้องการนัดชมนะคะเบอร์กับQR Code Line ของเราอยู่ขึ้นอยู่ข้างๆนะคะแล้วก็ลูกค้าสามารถที่จะแชทได้ที่ Line @66property นะคะเว็บไซต์ของเราก็คือ 66property.com นะคะแล้วก็ลูกค้ายังสามารถติดตามเราได้ใน TikTok แล้วก็ Facebook Page ด้วยค่ะนะคะสำหรับวันนี้อุ้มขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ